แนวโน้มวิกฤตฟองสบู่ราคาบ้านในสหรัฐอเมริกาอาจจะกำลังกลับมาก็ได้นะคะสนับสนุนคลิปนี้กันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันง่ายๆนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันค่ะหรือว่าที่อยากให้ทำที่สุดคือกด subscribe ไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อคราวหน้าลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไงดีไหม ใครบอกว่าราคาบ้านมีแต่ขึ้นกับขึ้นไม่มีร่วงใครคนนั้นที่บอกอาจจะไม่เคยเห็นข้อมูลที่เป็นกราฟราคาแบบอันนี้นะคะในกราฟนี้เราจะเห็นเลยว่าราคาบ้านเนี่ยอันนี้คือในสหรัฐอเมริกานะมันมีขึ้นแล้วมันก็มีลงค่ะซึ่งมันเคยขึ้นแบบพีคเลยคือแบบฟองสบู่ครั้งก่อนอันนี้คือปี2006แต่คราวนี้ค่ะราคาบ้านในสหรัฐอเมริกาพีคกว่าปี2006อีกก็คือปี2025 ซึ่งความน่ากลัวก็คือตอนที่ราคาบ้านในสหรัฐอเมริกามันขึ้นไปตอน2006นั่นนะคะมันคือฟองสบู่แล้วมันเป็นจุดต้นกำเนิดก่อนจะเกิดวิกฤตซับไพรม์วิกฤตหนี้เน่าจำนองบ้านค่ะที่มันกระจายออกไปทั่วโลกทุกคนรู้จักในนาม Hamburger Crisis แต่อย่างที่เห็นว่าคราวนี้ House Price Index ในสหรัฐอเมริกาสูงกว่าเดิมอยู่ที่299.9นี่จะใช่จุดที่บอกว่าราคาบ้านในสหรัฐอเมริกากำลังเป็นฟองสบู่หรือเปล่าซึ่งคำว่าฟองสบู่มันจะไม่น่ากลัวเลยนะคะถ้ามันไม่แตกแต่วันนี้ก็มีหลายสัญญาณค่ะที่บอกว่ามีความเป็นไปได้นะว่าฟองสบู่ลูกเนี้ยจะแตกได้ไม่ว่าจะเป็นตัวราคาบ้านในสหรัฐอเมริกาเองนะคะเพราะว่าเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะดูจากชาร์ตนี้เลยเราจะเห็นว่าราคาบ้านในสหรัฐอเมริกามันร่วงลงมาอย่างมีนัยสำคัญ ดัชนีราคาบ้านแบบ year on year คือเปรียบเทียบปีนี้กับปีที่แล้วนะคะมันลดลงเรื่อยๆมาตลอดค่ะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมันโตอยู่แค่ 2.8%อัตราการขายบ้านมือสองในสหรัฐอเมริกาต่ำที่สุดในรอบ9เดือนที่ผ่านมาก็เลยทำให้เกิดมีหนี้เยอะขึ้นนะคะแต่ยังไงก็ตามการซื้อบ้านมันก็ต้องกู้หนี้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนี้กับบ้านมันไม่น่ากลัวหรอกค่ะแต่หนี้บ้านมันจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อหนี้นี้ผิดนัดชำระค่ะ ซึ่งใช่ตอนนี้ยอดผิดนัดชำระหนี้บ้านมันกำลังสูงขึ้นสูงกว่าทุกๆหนี้ในสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะแล้วพอยอดผิดนัดชำระหนี้มันสูงมากๆสิ่งที่ตามมาก็คือยอดบ้านที่โดนธนาคารยึดในสหรัฐอเมริกาก็พุ่งขึ้นด้วยเดี๋ยวคลิปนี้เราลองมาดูกันนะคะว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับตลาดบ้านในสหรัฐอเมริกาเริ่มจากนี่เลยค่ะอัตราการขายบ้านมือสองในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ มันลดลงค่ะเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ 0.7%ลดมาตั้งแต่ 2022 มาจนถึงตอนนี้ก็คือลดต่อเนื่อง และที่น่ากลัวกว่าบ้านมือ2เนี่ยมันขายออกยากขึ้นคือบ้านมือ1ราคาตกนะคะบ้านมือ1ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ราคาตกไปแล้ว 14%นี่คือข้อมูลเดือนพฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมา ซึ่งสิ่งที่ทำให้น่ากังวลมากขึ้นคือความเป็นไปได้ว่าฟองสบู่ราคาบ้านก้อนเนี้ยมันจะแตกเพราะมี3ข้อนี้ค่ะข้อ1คือ interest rate หรือว่าอัตราดอกเบี้ย ไม่ลงสักทีนะคะคือสูงยิงยาวเลยล่าสุดเฟดก็คือยืนยันไม่ลดซึ่งอัตราดอกเบี้ยมีผลมากๆค่ะกับตลาดทั้งดีมานแล้วก็ supply บ้านเพราะว่าตลอด20ปีที่ผ่านมาเราดูชาร์ตนี้กันนะคะชาร์ต interest rate หรือว่าอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกาเราจะเห็นว่า10-20ปีที่ผ่านมาโอ้โหอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกาต่ำเหลือเชื่อต่ำแบบ0จุดกว่าๆ1% 2%กว่าๆ ซึ่งการที่อัตราดอกเบี้ยมันต่ำอะก็เท่ากับว่าต้นทุนในการกู้ยืมเงินเนี่ยมันต่ำใช่ไหมคะมันก็เลยจะทำให้คนกล้าที่จะกู้เงินไปซื้อบ้านมันก็เลยทำให้มีดีมานด์หรือว่าความต้องการบ้านมากขึ้นแล้วยิ่งพอคนกล้ากู้เงินไปซื้อบ้านมากขึ้นมีดีมานด์มากขึ้นก็จะทำให้ราคาบ้านมันก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะแล้วกลับไปดูที่ interest rate จะเห็นว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เฟดก็คือปรับอัตราดอกเบี้ยให้มันขึ้นมาแถวๆแบบ1-2%กว่าแล้วแต่ดันไปเจอวิกฤตโควิดค่ะ ตอนนั้นที่เป็นเกิดวิกฤตโควิดนะคะเฟดก็เลยจัดการลดอัตราดอกเบี้ยลงไปติดดินอีกครั้งลงไปอยู่ที่ศูนย์กว่าๆทำให้ความต้องการหรือว่าดีมานด์ในบ้านเนี่ยมันก็กลับขึ้นมาพุ่งสูงอีกมันก็เกิดเป็นเงินเฟ้อของบ้านใช่ไหมคะและที่สำคัญตอนนั้นนะมันเกิดวิกฤตโควิดแล้วสหรัฐอเมริกาเขาก็คงกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเศรษฐกิจจะไปไม่ไหวใช่ปะก็เลยฉีดยาแรงกว่าสเตียรอยด์นะคะใส่ลงไปในเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอีกเข็มหนึ่งก็คือเฟด อัดเงินเข้าไป$6 ล้านสหรัฐเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในช่วงโควิดค่ะคำว่า$6 ล้านสหรัฐเยอะแค่ไหนเยอะเท่ากับประมาณนะประมาณคนไทยเราทั้งประเทศอะรายได้ของประเทศไทยอะ12 ปี
แล้วไม่ว่าจะเป็นการอัดเงินเข้าระบบ QE ปริ้นเงินอะไรนี่ก็คือคำเดียวกันหมดเลยนะบวกกับการกู้ที่มันเยอะขึ้นด้วยมันก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีอัตราเงินเฟ้อที่แบบสูงเยอะมากบ้านก็คือเฟ้อหนักมากมันราคามันสูงเนาะก็เลยทำให้ปี2022นะคะอัตราเงินเฟ้อมันสูงเฟดก็เลยจะต้องจัดการค่ะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเห็นเส้นนี้ไหมเส้น interest rate ตั้งแต่ปี2022หกขึ้นเป็นบันไดลิงเลยอะแต่จนถึงตอนนั้นน่ะราคาบ้านมันก็คือพุ่งไม่หยุดแล้ว พุ่งแรงที่เรียกว่าราคาบ้านมันขึ้นแรงแบบไม่แคร์ว่าเศรษฐกิจจริงๆแล้วเป็นยังไงกันแน่ซึ่งถ้าถามว่าแล้วตอนเนี้ยทุกคนดูลำบากกับอัตราดอกเบี้ยที่สูงจัดๆเลยในสหรัฐอเมริกาแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มจะลงไหมอันนี้ถ้าตามที่ใจวิเคราะห์ก็คืออาจจะลงได้ยากมากๆเลยนะคะเพราะล่าสุดค่ะ Bloomberg ก็เพิ่งรายงานออกมาเองนะคะว่า ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาติดสปีดค่ะให้กู้เงินได้แบบด่วนๆเลยนะคะคือช่วงจากเดือนกรกฎาไปจนถึงกันยายนเนี่ยมียอดเงินที่จะให้กู้ได้นะมากถึง 1.01 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งไอปริมาณเงินกู้เนี้ยมันสูงมากกว่าที่เคยคาดการไว้ตอนเมษายนอีกว่าคือเมษายนเคยคาดการไว้แล้วว่าสหรัฐอเมริกาจะกู้บอกว่าจะกู้อยู่554,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่กู้จริงคือกู้1 ล้านล้านอลังการกว่าที่คาดการไว้เยอะเลยซึ่งถ้าเกิดว่ากู้แรงเงินเฟ้อมันจะแรงด้วยและถ้าเงินเฟ้อมันแรงมากๆอัตราดอกเบี้ยจะลงถ้ายังเป็นเจอโรมพาเวลก็อย่าหวังค่ะและข้อ2เหตุผลที่อาจจะทำให้ฟองสบู่ราคาบ้านในสหรัฐอเมริกาแตกก็คือยอดการผิดนัดชำระหนี้ที่มันสูงขึ้นเยอะเลยค่ะ CNBC รายงานยอดการผิดนัดชำระหนี้ที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะคะก็คือตอนเดือนเมษายนเนี่ยมียอดผิดนัดชำระหนี้บ้านอยู่ที่ 0.92%มาเดือนพฤษภาคมค่ะยอดผิดนัดชำระหนี้บ้านเพิ่มเป็น 1.03%ซึ่งเป็นยอดผิดนัดชำระหนี้ที่เยอะกว่าเงินกู้ซื้อรถเยอะกว่าเงินกู้เพื่อการศึกษาและเยอะกว่าเงินกู้บัตรเครดิตค่ะประโยคเนี้ยที่บอกว่ายอดการผิดนัดชำระหนี้บ้านเนี่ยมันดูรุนแรงถ้าฟังให้มันเป็นทางการเป็นประโยคอะไรแบบเนี้ยอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ถ้าอยากจะให้นึกภาพเป็นภาพที่เป็นชีวิตจริงๆอะค่ะว่าสิ่งที่มนุษย์หรือว่าคนทั่วๆไปเห็นว่ามันสำคัญที่สุดคนทั่วๆไปนะเห็นว่าสำคัญที่สุดมันคืออะไรปัจจัย4หนึ่งในนั้นคือบ้านใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นที่อยู่ที่นอนที่คุ้มหัวที่อยู่ของเราที่อยู่ของครอบครัวเราแปลว่าถ้ามียอดผิดนัดชำระหนี้บ้านสูงคือคนยอมที่จะหันหลังให้กับทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิตอย่างบ้านโดยการยอมไม่ผ่อนบ้านอะซึ่งการยอมไม่ผ่อนบ้านมันคือความเป็นไปได้ที่จะโดนยึดบ้านใช่ไหมถ้ามาถึงจุดเนี้ยมันแปลว่าสุขภาพการเงินของประชาชนที่จะต้องผ่อนบ้านอะมันไม่ค่อยดีแล้วนะและข้อ3ที่ทำให้ฟองสบู่ราคาบ้านในสหรัฐอเมริกามีโอกาสแตกมากที่สุดก็คือค่าจ้างค่ะค่าจ้างที่มันโตไม่ทันเงินเฟ้อบ้านเลยมาแบบ40ปีแล้วและการที่ค่าจ้างเนี่ยมันโตไม่ทันไม่ใช่แค่ราคาบ้านนะค่าจ้างโตไม่ทันเงินเฟ้ออะมันจะทำให้ปัญหาเศรษฐกิจมันแก้ยากมากชาร์ตนี้นะเห็นชัดเลยว่าค่าแรงโตไม่ทันหรอกค่ะค่าแรงโตไม่ทันเงินเฟ้อบ้านเลยมา40ปีแล้วทำให้บ้านมันเป็นของที่แบบแพงขึ้นแล้วก็เอื้อมถึงยากขึ้นมากๆกลับไปดูเนี่ยดูตอนต้นชาร์ตปี1985ราคาบ้านนะมันจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อปีแล้วพอมาปี2000ราคาบ้านมันเพิ่มขึ้นกลายเป็น4เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อปีแล้วพอมาปี2025ราคาบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ5.3 เท่าของรายได้เฉลี่ยที่คนทำได้ต่อปีแล้วเวลาจะซื้อบ้านจริงๆอะบอกว่ารายได้เฉลี่ยต่อปีใช่ป่ะเราไม่ได้สามารถที่จะเอารายได้ทั้งปีมาซื้อบ้านได้เสียเมื่อไหร่มันไม่ได้เราก็ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ใช่ป่ะรายได้ที่เหลือจริงๆที่จะเอามาผ่อนบ้านอะมันไม่ใช่รายได้ทั้งหมดของเราเพราะฉะนั้นมันก็คือมันจะใหญ่กว่านี้ค่ะ ซึ่งสรุปแล้วนะคะ40ปีที่ผ่านมาค่าแรงของคนสหรัฐอเมริกานะคะโตเยอะเหมือนกันนะโต241%แต่40ปีที่ผ่านมาราคาบ้านในสหรัฐอเมริกามันแพงขึ้น408%ค่ะซึ่งตอนเนี้ยพอคนซื้อบ้านไม่ไหวผ่อนบ้านไม่ไหวคนสร้างก็สร้างไม่ไหวแล้วค่ะนักพัฒนาบ้านในสหรัฐอเมริกานะคะเริ่มออกมาแบบโบกธงขาวแบบฉันก็ต้องยอมแพ้แล้วไหมงานนี้โดยการก็ต้องลดราคาบ้านค่ะข้อมูลจาก National Association of Home Builders นะคะทำการสำรวจความเชื่อมั่นนักพัฒนาบ้านก็จะเห็นว่า
โอ้โฮความเชื่อมั่นของนักพัฒนาบ้านมันต่ำกราฟนี้นะดูอ่านค่ากันอย่างงี้50เปรียบเสมือน0คาบเส้นถ้ามากกว่า50คือดีถ้าน้อยกว่า50คือแย่ซึ่งความเชื่อมั่นของคนสร้างบ้านในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันต่ำกว่า50มา15เดือนติดแล้วค่ะ ล่าสุดเนี่ยความเชื่อมั่นอยู่แค่33คะแนนแค่นั้นเองผลสำรวจยังบอกด้วยว่า38%ของนักพัฒนาบ้านในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ต้องลดราคากันหมดแล้วค่ะซึ่งราคาที่ลดลงมาเนี่ยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่5%ถ้าเฉลี่ยอยู่ที่5%แปลว่าอาจจะมีลดน้อยกว่านี้นะแต่ก็มีลดมากกว่านี้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดแผนที่สหรัฐอเมริกาขึ้นมานะคะ อันนี้ข้อมูลจากเว็บไซต์ realtor.com ในโซนที่เป็นจุดฟ้าๆเนี่ยนะคะประมาณ22เมืองค่ะที่มี inventory หรือว่าบ้านเหลือขายไม่ออกแบบเยอะพอสมควรซึ่งถามว่าวิกฤตราคาฟองสบู่บ้านในสหรัฐอเมริกาจะแตกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงเหรอไซก็ตอบไม่ได้ค่ะนอกจากข้อมูลที่หามาให้แค่นั้นเอง แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดขึ้นหน้าตามันจะเป็นประมาณไหนอันนี้พอตอบได้จาก reference ที่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ถึงว่าอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะคะก็คือช่วงตอนที่ราคาบ้านมันเคยพุ่งแรงอันนั้นเป็นฟองสบู่ใช่ไหมเมื่อปี2006หลังจากนั้นเนี่ยธนาคารก็คือปล่อยเครดิตแบบง่ายๆแล้วก็ให้มาตรฐานในการกู้แบบแย่ๆแบบแทบจะไม่ต้องมีอะไรมาค้ำประกันเลยอะก็คือกู้เงินไปซื้อบ้านได้เลยเพราะทุกคนเชื่อว่ายังไงราคาบ้านมันจะมีแต่ขึ้นกับขึ้นกับขึ้นแต่เรื่องจริงมันก็คือไม่ขึ้นแบบนั้นจนกระทั่งคนแบบผ่อนบ้านไม่ไหวแล้วมันก็เกิดเป็นหนี้เน่าจำนองบ้าน mortgage เน่าค่ะแล้วธนาคารก็ยังเอาไปมัดรวมไอ้หนี้เน่าพวกนั้นเนี่ยนะไปขายให้กับนักลงทุนอีกทอดหนึ่งเรียกว่า MBS ค่ะแถมยังให้เครดิตเรตติง MBS แบบA+ อะไรอย่างงี้ด้วยนะ มันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมาซื้อ MBS หรือว่าหนี้จำนองบ้านในสหรัฐอเมริกาที่ผูกรวมเป็นกองทุนเนี่ยซื้อกันทั่วโลกเลยค่ะจนกระทั่งมันไปโป๊ะแตกสุดท้ายก็คือเกิดวิกฤต2008คนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาจริงๆเนี่ยมันเกิดฟองสบู่แตกไปแล้วแบบจ่ายหนี้กันไม่ไหวยอดผิดนัดชำระหนี้มันสูงขึ้นก็คือคล้ายตอนนี้มากๆแล้วก็พังกันไปทั่วหน้าค่ะทั่วโลก ซึ่งหลังจากเกิดวิกฤต Hamburger Crisis นะคะตอนนั้นราคาบ้านร่วงลงไปติดลบ 50%เลยค่ะส่วนตลาดทุนหรือว่า S&P 500นะคะร่วงลงไปถึง 57%เรียกว่าเป็นการล่มสลายของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งเราก็หวังว่าจะยังไม่มีวิกฤตไหนมาล้มแชมป์คราวนั้นนะคะซึ่งตรงนี้แหละที่ใจว่าน่ากลัวเพราะตัวเลขวันเนี้ย แย่กว่าวันนั้นอีกที่สำคัญคือสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐอเมริกาในวันนี้มันก็มีบางจุดที่ไม่แข็งแกร่งเท่าตอนปี2008ด้วยนะจุดแรกเลยก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดวันนั้นแล้ววันนั้นอะเงินดอลลาร์สหรัฐมันยังเป็น reserve currency ที่แบบโอ้โฮยังไงทุกคนก็ต้องใช้มีคนใช้แบบ60-80%ของโลกใบนี้เงินดอลลาร์สหรัฐยังถูกผูกกับสนธิสัญญาปิโตรดอลลาร์ใครอยากจะซื้อน้ำมันต้องมาแลกดอลลาร์แต่วันนี้อะสนธิสัญญาปิโตรดอลลาร์50ปีก็หมดอายุไปแล้วนะจะซื้อน้ำมันไม่จำเป็นต้องใช้ดอลลาร์แล้วก็ได้แถมยังมีสงครามการค้าอีกที่แบบลดความต้องการใช้ดอลลาร์เพราะว่าจะใช้ดอลลาร์ในการซื้อขายสินค้ากับชาติอื่นอย่างเงี้ย อเมริกาก็แบบกีดกันไง แล้วมาดูชาร์ตนี้นะ อันนี้คือข้อมูลจาก IMF ค่ะ เราจะเห็นว่าฐานะความเป็น reserve currency ของสหรัฐอเมริกายังอยู่ก็จริง แต่มันลดลงค่ะ ชาร์ตสีน้ำเงิน ซึ่งเราจะเห็นว่ามันลดลงมาเรื่อยๆนะ จากถึงตอนเนี้ยปริมาณการใช้ดอลลาร์สหรัฐเป็น reserve currency ของโลกใบนี้ไม่ถึง 60%แล้ว เพราะว่าล่าสุดเหลือแค่ 58%แล้วผลจากสงครามการค้าเนี่ยมันก็เลยทำให้นานาประเทศเนี่ยเขากลับมาพึ่งพาตัวเองมากขึ้น แล้วก็หาคู่ค้ามากขึ้นเพื่อที่จะไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงผูกกับคู่ค้าคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกามากเกินไปเดี๋ยวจะเกิดสงครามการค้าเกิดแบบโดนแบนอะไรอย่างนี้อีกไม่มีใครอยากซวยค่ะก็เลยทำให้เอาจริงๆสกุลเงินสำรองใหญ่ๆของโลกใบนี้ไม่ใช่แค่ดอลลาร์สหรัฐแต่ไม่ว่าจะเป็นเงินยูโรเงินเยนเงินหยวนก็เหอะมันลดลงหมดแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะปริมาณเงินที่เขาใช้กัน มันคือสีชมพูค่ะบนสุดสกุลเงินท้องถิ่นของแต่ละประเทศเองเนี่ยแหละค่ะที่มีบทบาทมากขึ้นในโลกใบนี้แล้วพอดอลลาร์สหรัฐมันเริ่มไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นสิ่งที่ตามมาคืออะไรสถาบันการเงินใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยแหละที่เริ่มออกพันธบัตรหุ้นกู้ไป
เป็นเงินสกุลอื่นอย่างล่าสุดนะคะ Morgan Stanley ค่ะเป็นบริษัทอเมริกันแห่งแรกเลยนะคะที่ออกหุ้นกู้ออกมาชื่อว่า Panda Bond ดูคิ้วเหมือนกันนะเป็นหุ้นกู้หมีแพนด้า Morgan Stanley ออกมาเลยค่ะ 2,000 ล้านหยวนก็ประมาณ$300 ล้านสหรัฐนะคะซึ่งไอตัวบอนด์เนี้ยสามารถที่จะเอาไปใช้จ่ายนอกประเทศจีนได้ด้วยแล้วถามว่าทำไมสถาบันการเงินขนาดใหญ่จะต้องไปออกหุ้นกู้เป็นเงินสกุลอื่นด้วยทั้งๆที่จริงแล้วดอลลาร์สหรัฐก็ยังใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ดีนะมันเป็นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาปริ้นเงินเก่งเกินไปค่ะแล้วความที่ปริ้นเงินเก่งมากๆเนี่ยมันทำให้เงินเฟ้อคือค่าของเงินมันเสื่อมพอค่าของเงินมันเสื่อม purchasing power หรืออำนาจในการจับจ่ายใช้สอยของคนที่ถือเงินสกุลนั้นๆมันลดลงค่ะดูจากชาร์ตนี้นะคะจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปี 2025 มาจนถึงตอนนี้เนี่ย DXY คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนลงไปแล้ว 11%เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะคะถ้าเกิดวิกฤตการเงินใดๆขึ้นสิ่งที่สหรัฐอเมริกาอาจจะทำได้ไม่เหมือนคราวที่แล้วคือไม่สามารถออกพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะมากู้เงินแล้วมาเยียวยาวิกฤตได้เหมือนคราวที่แล้วเพราะว่าดอลลาร์ศักดิ์สิทธิ์น้อยลงค่ะพร้อมกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะคะก็คือสงครามการค้าใช่ไหมคะที่ใครเป็นคนเริ่มสหรัฐอเมริกาโดยโดนัลด์ทรัมป์ค่ะเป็นคนเริ่มซึ่งการยิงสงครามการค้าใส่โดยการขึ้นภาษีนำเข้าใส่ทุกๆประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะโอเคทุกคนมีส่วนเดือดร้อนค่ะแล้วก็ไม่มีใครอยากจะได้ภาษีนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเยอะขนาดนั้นแต่ขีดเส้นใต้คำว่าทุกคนมีส่วนเดือดร้อนนะคะแต่ความเดือดร้อนเนี่ยมันมารวมยำอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งหมดค่ะเพราะการที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นภาษีนำเข้าขนาดนั้นน่ะคนที่จ่ายจริงๆก็คือผู้ประกอบการสหรัฐอเมริกาและผู้บริโภคสหรัฐอเมริกาค่ะคนที่จ่ายเนี่ยไม่ใช่บริษัทต่างชาติที่เอาของมาขายให้สหรัฐอเมริกานะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดให้ถูกว่าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นภาษีนำเข้าใส่ทุกประเทศทั่วโลกอาจจะไม่ใช่ต้องพูดใหม่ว่าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นภาษีนำเข้าไปทั่วโลกใส่ประชาชนของตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นพอฟังแบบนี้รู้ว่าวิกฤตมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นงั้นฉันจะต้องทำตัวยังไงหรอบอกเลยว่าสิ่งที่จะต้องทำนะคะถ้ายังไม่ทำถ้ายังไม่มีทำเดี๋ยวนี้ดีกว่าไม่ทำก็คือการที่ทุกคนจำเป็นจะต้องมีเงินทุนสำรองเป็นของตัวเองอย่างน้อยที่สุดคือ3เดือนค่ะแต่ถ้าจะเอาแบบรอดตายจริงๆคือ12เดือนถามว่าวิธีการคำนวณยังไงเหรอการที่มีเงินทุนสำรองเป็นเดือนๆก็คือเราจะต้องมาคำนวณว่าแต่ละเดือนเรามีค่าใช้จ่ายมีเงินที่จะต้องใช้จริงๆเท่าไหร่พอเราได้จำนวนนี้ออกมาแล้วเราก็คูณไปเลยค่ะว่า3เดือนคือเงินเท่าไหร่บอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะคะแต่ถ้ายังไม่ทำวันนี้ดีกว่าไม่ทำจริงๆนะถ้าอยากรู้วิธีการหรือว่าหลักการใดๆนะไปดูที่คลิปนี้กันค่ะก็คือ6วงจรการเงินสายเคยทำไว้แล้วข้อต่อมาคืออย่าฟุ่มเฟือยค่ะอันนี้อาจจะฟังดูกำปั้นทุบดินนะคะว่าอย่าฟุ่มเฟือยแต่เอาจริงๆถ้าเกิดว่าสภาพเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้แล้วมีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดวิกฤตซึ่งมีความเป็นไปได้ว่ามันจะใหญ่ด้วยนะถ้าเราไม่ฟุ่มเฟือยได้มันก็ดีกว่าป่ะคะอย่าเอาเงินไปใช้กับอะไรที่มันไม่จำเป็นโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีเงินทุนสำรองฉุกเฉิน3เดือน6เดือน12เดือนนะคะจะซื้อรถเดี๋ยวก่อนไหมหรือว่าจะซื้อบ้านรอก่อนดีไหมแล้วถ้ารู้ว่าเงินในโลกใบนี้มันเฟ้อเร็วมันเฟ้อแรงมันด้อยค่าเยอะขนาดไหนอย่าลืมที่จะเก็บฟรีซเงินของเราเอาไว้เป็นโลหะมีค่าแทนไม่ว่าจะเป็นทองคำก็ได้บิตคอยก็ได้สะดวกอันไหนชอบอันไหนก็ลองดูแบบนั้นแล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงบริหารจัดการพอร์ตให้ดีค่ะที่สำคัญความรู้ทางการเงินเราหยุดเรียนรู้ไม่ได้เลยนะคะค่อยๆหาเพิ่มอีกหน่อยหาที่มันเหมาะกับเราเหมาะกับนิสัยเหมาะกับชีวิตของเราให้ได้ค่ะเพื่อที่เราจะสามารถตอบคำถามตัวเองแบบดีๆได้กับคำถามนี้ว่าถ้าอยู่ๆโลกเกิดวิกฤตการเงินขึ้นมาเราพร้อมไหมหรือเราพร้อมที่จะร่วมเป็นเหยื่อในวิกฤตการเงินอีกคน